ขอต้อนรับสู่คุณจิตอาสาหลายท่านที่เห็นมาร่วมงานในวันนี้แล้วนะคะคุณครูอาเรียนพลดาราคุณครูตาคุณครูตุ้มคุณครูจุ้งคุณครูนิดคุณแม่ประพีและยังมีหลายท่านนะคะที่พิธีกรอาจจะสายตามองไกลไม่เห็นนะคะแต่ยังไงก็ขอต้อนรับคุณครูจิตอาสาทุกท่านคุณครูนุชค่ะคุณครูนุชก็มานะคะก็วันนี้ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะก็มอบหมายให้วงดนตรีสวแบนซึ่งควบคุมวงโดยท่านอาจารย์พันเอกหม่อมหลวงสุวรรณดาสุขสวัสดิ์นะคะจัดงานในวันนี้เพื่อมอบความรักให้แก่สมาชิกทุกท่านนะคะจะมีการเล่นไลน์แดนซ์ลีลาและมีนาฏศิลป์จากอาจารย์คาริพรนะคะและก็อาจารย์รามีพงษ์วิเชียรนะคะลำดับแรกขอแนะนำคุณครูจิตอาสาทุกท่านนะคะสมาชิกบางท่านเพิ่งจะมาสมัครในปีแรกอาจจะยังไม่รู้จักว่าวงนี้นักดนตรีมาจากที่ไหนบ้างนะคะก็คือเป็นครูจิตอาสาทุกท่านนะคะซึ่งท่านก็เล่นกับที่วงนี้มานานแล้วนะคะก็ท่านแรกนะคะอาจารย์พันเอกหม่อมหลวงสุวรรณดาสุขสวัสดิ์ค่ะท่านเป็นผู้ควบคุมวงนะคะท่านที่สองอาจารย์ณรงค์ไผ่รอดท่านที่สามอาจารย์กฤษณะศรีละไมท่านที่สี่อาจารย์ยวัฒน์ถนอมสังธรรมท่านที่ห้าคนนี้รู้สึกจะดังกว่าเพื่อนท่านเล่นกลองชุดค่ะอาจารย์น่าชัยประสิทธิ์ท่านต่อไปนะคะอาจารย์พานุวุฒิเลี่ยมสืบเชื้ออาจารย์ขานณรงค์ทำไทยจิตท่านต่อไปนะคะร้อยตำรวจตรีกิติพันธ์พงษ์แพทย์และอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นท่านหนึ่งนะคะน้องใหม่ของวงนี้จริงๆนะคะเป็นงานแรกเรืออากาศตรีประวิตรฉายฉลาดก็ขอแนะนำประวัติท่านสักนิดหนึ่งนะคะท่านเล่นอยู่ที่วงดนตรีดุริยางค์ทหารอากาศและปกติก็เล่นอยู่ในวงดนตรีสุนทรภรณ์ท่านที่ไปชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาและที่จะลืมเสียไม่ได้คือด้านซ้ายมือของพิธีกรเป็นคณะนักร้องชายหญิงจากศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตทุกท่านสูงอายุแต่ไม่ต้องกลัวนะคะคุณภาพคำแก้ววันนี้จัดมา50เพลงรวดเดี๋ยวดูกันนะคะว่าการเต้นกับการร้องใครจะยอมแพ้ใครนะคะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียกว่าคุณครูวินแล้วกันนะคะค่ะคุณครูวินจะมาโชว์ในเพลงเครื่องเป่าให้เรานะคะเป็นเป่าในเครื่องเป่าโซปราโนนะคะเป็นเพลง Forever in Love แปลว่าวันนี้เรารักกันนิรันดร์ไม่มีวันจบจูจูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูเป็นเพลงของเคนจี้ขอเชิญคุณครู